สัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบพุทโธนาโถตวาคาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิกราบธัมโมมินาโถสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกราบสังโฆมินาโถขอเชิญทุกท่านน้อมกราบพระอาจารย์สุชนนะคะกราบกราบกราบนิมนต์พระอาจารย์แสดงธรรมเจ้าค่ะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และขอเจริญพรในญาติโยมสาธุชนทุกท่านมาวันนี้ก็มาฟังธรรมะแล้วก็ทำสมาธิกันความเข้าใจเรื่องการทำสมาธิเนี่ยแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปและความลึกซึ้งทางการปฏิบัติก็แตกต่างกันไปนะพร้อมๆมันขึ้นอยู่กับว่าเราได้เข้าใจในการปฏิบัติมากน้อยเพียงใดเวลาที่เราฟังธรรมะเราก็สามารถรู้สึกได้เช่นกันระหว่างผู้ที่ปฏิบัติกับผู้ที่ไม่ได้ปฏิบัติและผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจนเข้าใจธรรมะอย่างลึกซึ้งกับคนที่ไม่ได้เข้าใจถึงธรรมะลึกซึ้งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของปัจจตังที่เราจะต้องฝึกของเราเองเข้าใจเองนะคนอื่นจะทำให้เราไม่ได้คนอื่นจะทำให้เข้าใจเราไม่ได้บางทีคนอื่นพยายามแค่ไหนเราก็ไม่เข้าใจอยู่ดีถ้าหากว่าเราไม่ได้เอาใจไปใส่ใจและเราไม่ได้เอาใจไปปฏิบัติความรู้นั้นถึงจะมีมากเพียงใดแล้วก็เราก็ไม่เข้าใจอยู่ดีซึ่งพระพุทธเจ้าท่านได้เปรียบเทียบเอาไว้เปรียบเสมือนตะเพเนี่ยจะไม่รู้จักรสชาติถึงจะอยู่กับแกงก็ตามในลักษณะเดียวกันถ้าหากว่าเราไม่ได้ไปลงมือปฏิบัติเองไม่ได้ชิมรสเองเนี่ยมันก็จะเข้าใจได้ยากนั่นเองในเรื่องนี้เวลาที่เราฝึกฝนไปเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าแต่ละขั้นแต่ละตอนเนี่ยที่จริงก็มีความลึกซึ้งของมันเองแต่โดยส่วนใหญ่เราก็มักจะติดอยู่ในวิธีการติดอยู่ในลักษณะหรือติดอยู่ในประเพณีหรือติดอยู่ในครูบาอาจารย์แบบไม่เข้าใจอย่างชัดเจนแต่เวลาที่เราทำไปทำมาในความเข้าใจมากขึ้นและการติดอยู่ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งคนใดคนหนึ่งอาจารย์ใดอาจารย์หนึ่งประเพณีใดประเพณีหนึ่งเนี่ยถ้าเราหลุดออกได้เนี่ยแสดงว่าอันนี้เราเข้าใจแล้วเริ่มเข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยจะสอนไม่เหมือนกันกับครูบาอาจารย์ของท่านเองมันจะมีผิดแผลงมีผิดแปลงจากของเดิมไปนิดๆหน่อยๆแปลว่าไม่ใช่เป็นคลาสสิคอลนะไม่ใช่เป็นคลาสสิคอลก็คือไม่ใช่ของเดิมแต่จะมีเพิ่มเติมเสริมนิดๆหน่อยๆตามเพราะเข้าใจของตนเอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำมาตามความเข้าใจของตนแต่อย่างไรก็ต้องมีที่พึ่งของการนะอะทำสมาธิหรือว่าไปบรรยายหรือแนะนำลูกศิษย์ลูกหาอันนั้นก็คือต้องไปที่พึ่งของพระพุทธเจ้านั่นเองก็คือต้องอาศัยคำสอนของพระพุทธเจ้าตามที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก พระสูตรไหนก็ตามก็ต้องไปศึกษาพระสูตรเพื่อให้เข้าใจคำสอนความเข้าใจของตนในคำสอนในการปฏิบัติธรรมเพื่อให้เจรไนได้เพื่อให้ไม่หลงนั่นเองบางทีเราเข้าใจก็คือชีวิตของเราก็คือกายใจหรือเบญจขันธ์ทั้งห้าก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ และอะไรเป็นเหตุทำให้เราทุกข์นั่นก็คือว่าเรายึดติดในอุปาทานขันธ์นะการยึดติดในขันธ์ห้าแล้วก็ท่องได้แล้วก็บางทีอาจจะแยกแยะได้จำได้ว่าอะไรคืออะไรเนี่ยรูปก็คือเป็นอย่างนี้เวทนาก็เป็นอย่างนี้อ่าสัญญาเป็นอย่างนี้สังขารเป็นอย่างนี้วิญญาณเป็นอย่างนี้สามารถแยกแยะได้ท่องจำได้ แต่เราอาจจะยังไม่รู้แท้จริงว่ารูปนั้นคืออะไรและเราก็ยังไม่เข้าใจความเป็นไปของมันดังนั้นเนี่ยการที่เราลงมือทำปฏิบัติเองเนี่ยเราก็จะเข้าใจอ่าเรื่องราวเหล่านั้นมากขึ้นเรื่อยๆแม้กระทั่งการยึดติดในขันธ์ห้าเราก็จะเข้าใจเพิ่มมากขึ้น จากที่เราเกิดอะไรเป็นนิดๆหน่อยๆเนี่ยทุรนทุรายวุ่นวายเราก็สามารถใช้สติสมาธิที่เราฝึกมานี่กำหนดทันกำหนดรู้ก็ไม่เป็นการกระวนกระวายจากที่เจ็บปวดหนักไม่สบายอกสบายใจเร็วจากที่โกรธง่ายมันก็น้อยลงเพราะภาวะที่เราเข้าใจนั่นเอง เพราะเราฝึกมาอย่างนี้นอกเหนือจากนั้นความเข้าใจของเรามันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกก็คือว่าแม้กระทั่งอุปาทานรูปอุปาทานขันธ์เนี่ยเช่นรูปมันคืออะไรและก็รูปที่อาศัยอุปาทานรูปมันคือเป็นอย่างไรอืมนั่นก็คือมหาภูตรูปทั้งสี่นั่นเองในความเข้าใจอย่างนี้มันก็จะลึกขั้นไปอีกที่ว่ารูปนั่นก็คือที่เราเห็น อันนี้รูปนั้นมีได้ก็เพราะว่าเอาปามหาพุทธรูปทั้งสี่มหาพุทธรูปทั้งสี่นั่นก็คือปัทวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายุธาตุธาตุทั้งสี่มาถามว่าธาตุทั้งสี่นั้นเรารู้ได้อย่างไรเราก็ต้องมาพิจารณาดูเพราะธาตุทั้งสี่เนี่ยไม่ใช่เฉพาะภายนอกที่เรามองเห็น โลกที่มเห็นเท่านั้น มันก็ต้องมีภายในด้วยในร่างกายของเรา นี่เป็นเหตุที่การพิจารณามหาภูตรูปทั้งสี่เนี่ยให้มาพิจารณาที่ตัวเราก่อน เมื่อเราเข้าใจตัวเราแล้วเราก็สามารถเข้าใจตัวของคนอื่น เราก็สามารถเข้าใจโลกทั้งโลกว่ามันประกอบด้วยมหาภูตรูปทั้งสี่นี่เองที่มันเกิดขึ้นเช่นนี้ทีนี้มหาภูตรูปทั้งสี่เนี่ยเช่นมาปฐวีธาตุเนี่ยนะก็มีภายในและภายนอกเนี่ยมันก็มีภายในเป็นอย่างไรเราก็รู้ภายนอกเป็นยังไงเราก็จะรู้ของภายในเนี่ยก็จะเป็นของเฉพาะของตนซึ่งก็มีลักษณะเป็นของแข็งมีทั้งหยาบมีทั้ง
ละเอียดมีทั้งอ่าเล็กๆมีทั้งใหญ่ๆเช่นผมขนเล็บฝันหนังเนื้อเอ็นเนื้อกระดูกไตหัวใจอาตับพังผืดม่านอะไรพวกนี้ใส่ใหญ่ใส่น้อยเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าอาหารที่มีอยู่ในอ่าร่างกายเราเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าปฐวีธาตุเหมือนกันแค่แยกดูปฐวีธาตุในกายของเรานี่ก็มีมากเหลือเกินนะข้างในนี่รายละเอียดมีอีกเยอะอืม เพราะนั้นเวลาที่เราพิจารณาอยู่เนี่ยพิจารณาเรื่องเหล่านี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันมีธาตุต่างๆมาประกอบเกิดขึ้นและเวลาที่มีธาตุมาประกอบเกิดขึ้นเนี่ยเราเนี่ยโดยฐานะที่ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติเจ้าหรือปฏิบัติอยู่ต่อเนื่องเนี่ยสามารถแยกธาตุออกมาได้เช่นนี้ว่าภายในและภายนอกมันต่างกัน แล้วเวลาที่เราแยกออกมาได้แล้วเนี่ยนะเราก็เอ่อสามารถพิจารณาได้ว่าโอ้นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เรานะเราไม่เป็นนั้นนั่นไม่ใช่เป็นอัตตาของเรานี่เพราะเราไม่สามารถเรียกคืนธาตุภายในและภายนอกว่าเป็นของเราได้เพราะมันก็เป็นไปตามธรรมชาติของมันเองและสำคัญอยู่ที่เราต้องเข้าใจ ด้วยปัญญาของเราเองนั่นเอง เมื่อเราเข้าใจด้วยปัญญาของเราเองอย่างนี้เนี่ยความเบื่อหน่ายในเรื่องนั้นๆมันก็จะเกิดขึ้นว่าโอ้สิ่งนี้ไม่ใช่ของเราเราไม่ควรที่จะยึดติดไม่ควรที่จะยึดมั่นถือมั่นไม่ควรที่จะติดอยู่ในนั้นทำให้จิตเราก็จะผ่อนคลายนะจิตเราก็จะเราก็สามารถที่จะคลายกำหนดหรือคลายกำหนัดในปฐวีธาตุนั้นได้ อันนี้เวลาที่ปฐวีธาตุเหล่านั้นมันเกิดขึ้นเวลาที่มันเกิดขึ้นเช่นเวลาเดินจงกรมอยู่เนี่ยเวลายกเนี่ยความหนักมันก็เกิดขึ้นเวลาวางลงความเย็นมันก็เกิดขึ้นหรือความเบามันก็เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นน่ะเราก็เข้าใจปฐวีธาตุอย่างดี เป็นเหตุทำให้เราเข้าใจว่าแม้ปฐวีธาตุเองเนี่ยมันก็มีความเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยมีการเกิดขึ้นมีการตั้งอยู่มีการดับไปนะมันเป็นธรรมชาติของธาตุนี้แล้วก็มีความเสื่อมสลายไปเราก็สามารถพิจารณาได้อย่างนี้เมื่อเราสามารถพิจารณาได้เช่นนี้เนี่ยเราก็จะเข้าใจก็คือแต่ละอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ชั่วขณะเท่านั้น ชั่วขณะมันเกิดชั่วขณะตั้งชั่วขณะมันดับไปแต่เวลาที่ชั่วขณะมันตั้งชั่วขณะมันดับชั่วขณะที่กำลังจะดับไปนั้นน่ะช่วงไหนช่วงหนึ่งถ้าสมมติว่าเราขาดสติและเราก็ยึดเอาว่าเป็นของเราเมื่อใดเมื่อนั้นน่ะเลยเรียกว่าถูกตัณหาเข้าไปยึดถือในช่วงนั้นๆว่าเป็นของเราหรือว่าเป็นเราหรือว่าเป็นตัวเรานะหรือว่าเรามีอยู่ในนั้นนะ ซึ่งจะเป็นเหตุทำให้เราไม่เข้าใจเรื่องของอนิจจังไม่เข้าใจเรื่องเป็นเหตุทำให้เราทุกข์และแน่นอนมันก็คือไม่เห็นการเกิดการตั้งการดับนะเป็นอนัตตาเราก็จะไม่เห็นเราก็ยึดเอาช่วงเวลานั้นๆว่าเป็นของเราเราก็ยึดติดอยู่นั้นน่ะซึ่งก็เป็นเหตุ
เวลาเกิดอะไรนิดๆหน่อยๆเราก็จะเจ็บโอ๊ยเจ็บจังหรือเวลาอ่าโดนอะไรเนี่ยเราก็จะโอ้ยเจ็บมือหรือเจ็บขาอะไรอย่างงี้แล้วถ้ากำหนดทันเนี่ยเราก็จะสามารถอ่าประคับประคองได้แล้วเราก็ไม่ยึดติดเช่นเมื่อวานนี้อาตมาเนี่ยหลังจากกิจกรรมเอิญๆนะช่วงบ่ายอาตมาก็ทำความสะอาดสวน แล้วก็มีตรงกำแพงเนี่ยมีหินไม่เรียงไม่ดีอาตมาก็อยากจะเรียงให้อ่าสามารถนั่งได้ก็เรียงไปเรียงมาหินดูเหมือนจะเป็นหินเล็กแต่ว่ามันก็น้ำหนักเยอะตรงที่ขยับก็ตกลงมาโดนมือจนบวมช่วงแรกก็เจ็บนะอันนี้ช่วงที่เจ็บนี่ก็คือไอ้ยะเนี่ยพูดคำนี้ เสร็จแล้วก็มาพิจารณาที่ความเจ็บปวดอันนี้ช่วงเวลานั้นน่ะอ่าจะว่าหินก็ไม่ได้ จะว่ามือก็ไม่ได้ จะว่าตัวเราก็ไม่ได้แล้วสังเกตดูนะถ้าว่าหินก็ไม่รู้เรื่องว่าอ่ามือก็ไม่รู้เรื่องนะแต่มันความเจ็บปวดนั้นมีอันนี้เวลานั้นน่ะอาตมาก็กำหนดว่าอ้อมันก็เจ็บแล้วก็มาล้างเสร็จก็แผลก็ยังมีอยู่แต่ความเจ็บปวดนั้นยังมีไหมก็มันก็มีแต่ความหนักหรือความเบามันก็อยู่ที่เรายึดติดในนั้นเท่านั้นเองแต่เราก็อาตมาก็พิจารณาด้วยว่าอ้อมันก็เป็นเพียงแค่มือเราก็แค่ประคับประคองไปอย่าไปทุกข์ใจกับมันอย่างงี้ในลักษณะเดียวกันในชีวิตเราเวลาที่ญาติโยมกำลังทำอาหารอยู่ก็ได้นะ ในครัวบางทีอาจจะโดนมีดบาดนะช่วงเวลานั้นก็เหมือนกันนะเราก็ว่ามีดไม่ได้เราไม่เคยว่ามีดด้วยซ้ำไปเราไม่เห็นความผิดของมีดด้วยซ้ำไปเราจะมาโทษที่ตัวเองว่าเฮ้ยทำไมไม่มีสติทำไมซุ่มซ่ามเนี่ยเราว่าเรานะในลักษณะเดียวกันเวลาที่ใครด่าว่าเราเนี่ยทำไมเราเอาเขามาเป็นใหญ่ นะแทนที่จะมาดูที่ตัวเราแล้วก็เข้าใจว่าอันนี้คือทั้งหมดมันเป็นธาตุที่โดนนี่คือธาตุดินมันแต่ความรู้สึกนั้นคือคนละอย่างกันธาตุดินกับความรู้สึกมันคนละอย่างกันความทุกข์มันก็จะน้อยลงเจ็บปวดมันก็จะน้อยลงความเข้าใจมันก็จะมากขึ้นนั่นเองอืมซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสเอาไว้เช่นกันนะตรัสเอาไว้ในอ่า มัชฌิมนิกายนะมัชฌิมนิกายมูลปัญนาตนะพระสูตรที่ชื่อว่าเอ่อสาโรสาโรปมสูตรนะในนั้นมีพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะหากเรานะถ้าสมมติว่าเวลาคนเขาด่าเรานะหรือเบียดเบียนเราเนี่ยเวลานั้นถ้ารู้ชัดนะเราก็จะมีความทุกข์นะทุกข์นั้นเกิดจากนะการได้ฟัง เวลาที่เราได้ฟังเนี่ยก็ทุกข์มันเกิดขึ้นก็มีเหตุปัจจัยทำให้ทุกขเวทนานั้นเกิดขึ้นถ้าหากว่าไม่อาศัยเหตุก็จะเกิดขึ้นไม่ได้แต่ทีนี้เราก็มาพิจารณาดูว่าทุกขเวทนานี้อาศัยอะไรจึงเกิดขึ้นอันนี้อันนี้ก็คืออาศัยอ่าอาศัยความสัมผัสมาเกิดขึ้น อันนี้เราก็จะสามารถเห็นได้ว่าภาษาเนี่ยที่แท้จริงก็คือมันไม่เที่ยงนะ
แต่ความรู้สึกที่มันเอ่อเขาด่าหรือเขาเกรี่ยวกราดนะเขาเบียดเบียนนะมันก็ไม่ใช่เป็นของเที่ยงนะเลยเราเรียกว่าเวทนามันก็ไม่ใช่เที่ยงการจำสิ่งที่เขาด่าเนี่ยมันผ่านไปตั้งนานแล้วมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันการปรุงแต่งที่เขาด่ามาที่มีต่อเขาการปรุงแต่งในเรื่องนั้นๆมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันนะแต่ความรู้มันก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาทำอย่างนี้เนี่ยจิตเราก็จะยอมดิ่งออกไปทำให้จิตของเราเนี่ยนิ่งสงบสบายผ่องใสนะจิตของเราก็จะตั้งมั่นนะตั้งมั่นแล้วก็น้อมไปในอารมณ์นะที่ธาตุต่างๆเวลาที่เราพิจารณาเป็นธาตุต่างๆได้แล้วเนี่ยนะเช่นปฐวีธาตุนะอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุได้แล้วเนี่ย เราก็สามารถรู้ได้และไม่มีใครสามารถที่จะทำให้เรามีความทุกข์นั้นได้ เราก็จะไม่มีความรู้สึกอยากเขาเรียกว่าในทางที่ดีและทางที่ไม่ดีความคิดของเราจะเปลี่ยนไปเลยนะเราก็จะเห็นก็คือไม่น่ายินดีไม่น่าพอใจในเรื่องราวต่างๆและไม่สามารถที่จะทำลายเราได้ไม่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยไม่สบายใจได้เพราะว่า เราสามารถพิจารณาได้เห็นแล้วว่าอะไรคืออะไรเราสามารถพิจารณาได้เห็นชัดเจนแล้วเพราะอะไรก็เพราะว่ากายนี้มันคือปฐวีธาตุเนี่ยมันเป็นเพียงแค่รองรับนะรองรับการคำพูดหรือทำร้ายของคนอื่นอ่าถ้าหากว่าเรารับมือมาเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าเราไม่แล้วก็ไม่เป็นอะไรสาสิ่งของอะไรก็ไม่สามารถที่จะทำลายเราได้นั่นเองซึ่งอันนี้ถ้าหากว่าเราเข้าใจเช่นนี้นะนอกจากจะเข้าใจตัวเราแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าใจคนอื่นด้วยเช่นกันการเข้าใจตนคนอื่นเนี่ยก็เป็นผลพลอยได้นะได้จากการฝึกของเรานั่นเองอันนี้เมื่อเราเข้าใจคนอื่นเนี่ยเราสามารถที่จะ พัฒนาจนแบบว่าไม่จำเป็นที่จะต้องสนทนากันเราสามารถพิจารณาได้เห็นพิจารณาเคยคุยกันรู้เรื่องโดยไม่พูดกันก็มีเรื่องนี้ครูบาอาจารย์เคยเล่าให้อาตมาฟังอยู่เรื่องหนึ่งว่าเวลาที่เราทำสมาธิไปเนี่ยซึ่งอาตมาก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ก็เป็นการเล่าสู่กันมานะเรื่องนี้ก็คือว่ามีพระรูปหนึ่งท่านเป็นคนที่พิจารณาธาตุอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นเหตุทำให้ใจของท่านเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงและมีมาวันหนึ่งไม่ทันเนื่องจากว่าท่านเป็นอาจารย์ของพระสงฆ์หลายรูปท่านก็มรณภาพไปเมื่อมรณภาพไปแล้วเนี่ยลูกศิษย์ที่อยู่ใกล้ชิดหลายรูปนะพระสงฆ์ลูกศิษย์หลายรูปเนี่ยก็ยังตัดสินใจกันไม่ได้ว่าจะไปเผาวันไหนพิธีงานฌาปนกิจทำอย่างไรดีทีนี้พระรูปเนี่ยอาจารย์องค์นี้เนี่ยนะก็คือท่านเรวตธรรมะเนี่ยนะสมัยนั้นท่านอยู่ที่อังกฤษเนี่ยก็นิมนต์ไปร่วมงานด้วยร่วมประชุมเพื่อที่จะตัดสินใจทีนี้วันประชุมนั้นต่างคนต่างก็อยู่ในห้องหนึ่งห้องประชุมแต่ไม่มีใครพูดอะไรกันต่างคนต่างก็ทำสมาธิพิจารณาตามที่อาจารย์ท่านสอนเอาไว้ก็คือพิจารณาธาตุนั้นไป
พิจารณาไปพิจารณามาแล้วสุดท้ายเนี่ยต่างคนต่างไม่พูดกันแต่ต่างคนต่างรู้กันหมดเลยว่าจะเผาวันไหนนะเนี่ยเรียกว่าพูดกันโดยไม่พูดเลยนะรู้กันโดยไม่พูดกันนะอย่างนี้ก็มันเกิดขึ้นเพราะใจมันละเอียดมากและไม่ใช่เป็นตัวตนเท่านั้นนะก็สามารถสื่อกันได้ในกรณีเดียวกันนะมีฝรั่งท่านหนึ่งนะอยากจะไปศึกษาปฏิบัติธรรมที่พม่าซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องเกิดขึ้น 1970s นะก็ประมาณ40กว่าปีที่แล้วนะ40-50ปีที่แล้วเรื่องของเรื่องก็คือท่านเล่าเอาไว้นะเล่ามาว่าฝรั่งท่านหนึ่งอยากจะไปปฏิบัติธรรมก็เลยไปพม่าแต่ว่าเนื่องจากว่าท่านพูดภาษาพม่าไม่ได้อาจารย์ที่สอนก็ไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ก็เลยจึงเชิญคนแปลไปด้วยตอนนี้เมื่อเข้าไปหาพระอาจารย์แล้วเนี่ยอยู่คุยกันเป็น2 ชั่วโมงนะต่างคนต่างก็สนทนากันและต่างคนต่างก็เข้าใจกันอันนี้ฝรั่งคนนี้เขาเล่าให้ฟังไว้ก็คือว่าสิ่งที่อาจารย์ท่านสอนเนี่ยเป็นเรื่องการพิจารณาธาตุทั้ง4ดังนั้น2 ชั่วโมงผ่านไปแล้วก็ออกมาช่วงระหว่างที่เขากำลังกลับนี่แหละเขาตกใจเขาตกใจว่าเขาไปกับคนแปลแต่เขารู้ได้หลังช่วงที่กลับก็คือที่แท้เขายังไม่ได้ใช้คนแปลเลยนะถ้าลองนึกดูนะคนแปลไม่ได้แปลแต่พูดกันรู้เรื่องแล้วเป็นไปได้อย่างไร2 ชั่วโมงและดูแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องธาตุเพราะเขาเป็นฝรั่งที่มีความเขาเป็นเหมือนมีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์นะอาจารย์ท่านก็เลยสอนเรื่องธาตุพิจารณาธาตุว่าไม่ใช่เป็นตัวเราไม่ใช่เป็นตัวตนไม่ใช่เราเขาก็ตกใจเขาก็เลยเล่าสืบกันมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เราสามารถพัฒนาจิตของเราจนสามารถรู้ธาตุทั้ง4อย่างละเอียดแล้วไม่ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องราวต่างๆนอกจากจะทำให้เราทุกข์แล้วก็มานอกจากจะทำให้คนอื่นมาทุกข์เราไม่ได้แล้วเนี่ยเรายังสามารถรู้ตนรู้เขาได้รู้เรารู้เขาได้ รู้เรารู้เขานี่คือไม่ใช่ระดับตื้นๆแต่ระดับลึกขนาดนั้นเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเราก็จะเกิดศรัทธาเขาก็จะทำให้เกิดศรัทธาในคำสอนพระองค์พระพุทธเจ้าว่าโอ้มันเป็นของที่ลึกซึ้งจริงๆเป็นของที่หาได้ยากจริงๆเป็นของที่ผู้ทำเท่านั้นที่รู้ได้จริงๆ ยิ่งเข้าใจอย่างนี้นะความศรัทธาที่เรามีต่อคำสอนศรัทธาที่มีต่อพระรัตนตรัยนี่มันจะมีแต่จะเพิ่มความเพิ่มของศรัทธาเนี่ยคือเกิดจากความรู้ของเราและความรู้ของเรานั้นก็คือไม่ใช่ความรู้ของเรื่องอื่นๆแต่เป็นเรื่องของเรานั่นเองว่าเราเนี่ยมันยึดติดในธาตุขนาดไหนยึดติดในขันธ์ห้าขนาดไหนและเราสามารถแยกแยะมากน้อยเพียงใดและความเข้าใจของเรานั้นเท่าไหร่ยิ่งเข้าใจมากศรัทธามันก็จะเพิ่มยิ่งเข้าใจเยอะนะศรัทธามันก็เยอะเช่นกันและศรัทธานั้นก็คือเกิดจากความรู้แท้จริงและเราก็ไม่ยึดติดในสิ่งทั้งหลายเริ่มตั้งแต่ธาตุนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือการเจริญกรรมฐานเนี่ยเราอย่าไปติดอยู่กับวิธีใดวิธีหนึ่ง อย่าติดอยู่กับครูบาอาจารย์ใดครูบาอาจารย์หนึ่งเราต้องฝึกฝนจนเข้าใจอ่า
ครูบาอาจารย์ชี้แนะยังไงเราก็เดินเส้นทางนั้นจนพัฒนาความรู้ของเราเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เมื่อเพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ยแทนเพื่อที่จะให้อยู่ในเส้นทางที่ถูกที่ตรงนะเราก็ต้องมาอาศัยคำสอนของพระพุทธเจ้าผ่านพระไตรปิฎกนั่นเองก็คือต้องมาศึกษาพระไตรปิฎกแล้วท่านสอนไว้ในพระไตรปิฎกอย่างไรก็ต้องมาพิจารณาแล้วก็อ่ามาไตรตรองจนเห็นด้วยปัญญาญาณของเรานั่นเองอันนี้เรียกว่า sleeping in นะก็คือจมอยู่ในนั้นจนพิจารณาไปเรื่อยๆกำหนดไปเรื่อยๆจนเข้าใจแจ่มแจ้งนี่แหละเขาเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานเห็นอย่างแจ่มแจ้งนะทุกสภาวะธรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นในระดับที่อนูเลยทีเดียวนะมันเล็กๆเลยทีเดียวตั้งแต่ธาตุเลยทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคนนะที่มีจิตศรัทธาภาษาทะมาฝึกฝนปฏิบัติธรรมอยู่เนืองๆอาตมาเชื่อว่าเราทุกคนทำได้เราทุกคนเข้าใจได้มากไม่มากก็น้อยนะก็ฝึกฝนไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งเราก็สามารถขัดเกลากิเลสของเราได้แล้วก็สามารถหลุดออกมาจากความทุกข์ทั้งปวงนั้นได้ ก็ประสบความสุขที่เป็นนิรันดรก็คือพระนิพพานสุขนั่นเองขออนุโมทนาพอสมควรแก่เวลาต่อแต่นี้ไปก็จะได้ปฏิบัติธรรมกันนะนั่งสมาธิกันก็ขอให้ทุกท่านนั่งสบายๆนะช่วงเวลาอีก10 นาทีที่เรามีอยู่นั้นก็ถ้าเป็นไปได้ก็วางธุระหน้าที่การงานลงแล้วก็มาดูแลเอาใจใส่ รู้ตัวทั่วพร้อมนะรู้ใจรู้กายอ่าแล้วก็พิจารณาไปเนืองๆนะเรื่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องกังวลนะช่วงแรกก็ให้จะทำใจให้สงบจากนั้นก็พิจารณาธรรมะไปเรื่อยๆถ้าเป็นไปได้ก็ให้แยกว่าสิ่งที่มันหนักสิ่งที่มันเบาสิ่งที่มันแข็งเนี่ยทั้งหลายนี่มันธาตุอะไรบ้างนะ แข็งอ่อนนี่ก็เป็นธาตุกายนี่ก็เป็นธาตุมือก็เป็นธาตุปฐวีธาตุอย่างเงี้ยธาตุดินนะครับพิจารณาไปจนกระทั่งพอสมควรแก่เวลานะนะครับขอให้ทำสมาธิไปเรื่อยๆ
สมควรแก่เวลานะสัพเพบุตตาบลาปัตตาปัจเจกานังจะยังบาลังอรหันตานันจะเตชีนะรักขังวันดามิสัพพโสสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภะวันตุเต แผ่เมตตากันนั้นสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราหุนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปชาหุนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิฆาหุนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตัวจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดไหว้พระนะอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญขอให้สมดังปรารถนาที่เป็นธรรมทุกประการเถิดสาธุ